ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะอยู่กับเกม Live Play อีกแล้วค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมาประจานคนฟังไม่ผิดหรอกค่ะประจานคนซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยค่ะหลังที่ติดนะคะก็เลยไม่ได้เนาะก็วันนี้จะมาประจานคนกันเล่าให้ฟังค่ะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนางที่มาด่าเนี่ยนางมาเราก็แบบ เดินเขาเรียกว่าเราก็แบบอยู่ที่คาเฟ่อย่างเงี้ยแล้วแบบเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยอยู่ดีนางก็แอดมาเราก็เข้าไปรับแอดแล้วก็เราก็เข้าไปรับแอดแต่ว่าเพราะว่าอะไรยังไม่รู้เงี้ยแบบนาเมนนาเกสบ้างเราก็ยังไม่ได้ดูแล้วก็ไปเฟ่ต่อแล้วพอเรามาดูในเกสปุ๊บเนี่ยแทบจะลบเพื่อนแบบจะเลยอีนางเนี่ยคนเนี้ยแบบนาเมนควรรับอีหลงตัวเองเมื่อ20 นาทีที่แล้วนะคะก็บอกคุยเลยเพราะก็แบบกำลังจะกบกำลังจะกดลบเพื่อนแล้วอยู่ดีนางทักแชทมาอืมมาดูนะคะนางอะไรนางทักบอกว่าอีหลงตัวเองคือตอนนั้นเราไม่ตอบนะเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะตอบพวกนี้เท่าไหร่เนาะก็เลยแบบอ่านไปแล้วก็บอกว่าสักพักมันบอกว่ามึงก็แค่ขยะสังคมคืออันนี้เจ็บเลยอะมาด่าว่าเป็นขยะสังคมกูไปทำอะไรให้สังคมหรอถ้าแบบเราทำผิดอะไรอย่างหนึ่งอะก็นางด่าไม่ว่าอันนี้กูผิดแต่อันเนี้ยกูไม่ทำอะไรผิดนางมาด่าแล้วนางก็บอกว่ามึงขี้กับมึงแล้วมันก็บอกว่านี่รูปกูแล้วมันก็ส่งรูปมันมาให้ซึ่งไม่ใช่รูปมันแน่นอนภาพแตกค่ะอืมเป็นรูปจาก Google นะคะหาดูได้ง่ายๆเลยรูปแล้วมันก็บอกว่ากูสวยมากหน้าตาดีกว่ามึงแล้วมันก็ส่งนี้มาแล้วบอกว่าจริงสิมึงก็สวยแค่ในเกมเออจริงเล่นนายเฮียนะคะแล้วบอกว่าชีวิตจริงมันเฮียมันต้องพูดชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองมาเนาะเฮียโอเคก็รวยแม่ก็สวยมีพร้อมทุกอย่างทางหน้าและอืมก็ดูเลยค่ะว่าแบบรังสีแกรมมายังผ่านเบ้าหน้าหนังไม่ได้เพราะว่าหน้าด้านเกินจนแบบรังสีอะไรเนี่ยแบบพุ่งเข้าไปต้องสะท้อนกับที่เดิมหน้าด้านจริงๆค่ะโกหกขนาดนี้อิจฉากูเข้าไปอิจฉากูเข้าไปใครอิจฉาคุณเธออ๋ออิจฉาที่เกิดขี้อะแบบกูสวยแล้วจากนั้นตอนแรกอะที่เราข้อความนี้ไปอะนางออนนะแต่ตอนนี้นางไม่ออนละแอดนางไปนะแอดแล้วไปด่านะไม่ต้องกดใจให้มันนะมันโอเคไม่เถียงไม่อยากคุยกับสัตว์โกหกแบบนี้ก็น่ากระดาษสายละด้านประจันเนาะแล้วนางก็ไม่อ่านเลยค่ะก็คือเราไม่ได้โกรธเลยหรอกเราโกรธที่ว่ามาด่าว่าเนี่ยอยากออกประเทศแล้วก็บอกว่ากูสวยรูปกูอะไรไม่ดีอะเข้าใจไหมเออคลิปแรกของที่เราไม่เจอกันนานเนี่ยว่าอาจารย์ก็คือไม่ไม่ไหวแต่โมโหที่ว่าเนี่ยบอกว่านี่รูปกูส่งรูปส่งรูปคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาด่าคือแบบทุกคนต้องเจอกันบ่อยอะแต่แบบอันนี้มันเกินไปอะมาด่าว่าขยะประเทศขอลบเลยแล้วกันเนาะไม่อยากให้มันเห็นไม่อยากให้เห็นอะไม่อยากให้คนอื่นเห็นมันดูแบบอืมก็ถ้าปล่อยเกลียดนางนี่นะคะที่แบบด่าขนาดเนี้ยเซ็ตอารมณ์คือด่าขนาดเนี้ยก็ช่วยกดไลค์นะคะถ้าเกลียดอีนางนี่อะไรกดขึ้นเลยแบบถ้าเป็นพวกยังคิดแบบถ้าเราอะ
เรายัดมาน่าจะแบบทำยังไงหรอแบบเอาอะไรที่อยากด่าว่าแบบเป็นประเทศเนี่ยแล้วแกโกหกว่าเนี่ยหน้าเราเป็นอย่างนี้โอ้นี่สบายตายก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเกลียดนังนี่ก็ไลค์นี่ก็สับไก่นะคะกด subscribe เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไปละบ๊ายบายก็เคลียร์กันนังนี่ต่อนะบ๊ายบายจะได้อย่างหนึ่งจะมีคลิปลงทุกๆวันศุกร์ได้